สวัสดีครับทุกคน Tenster Garage เอพิโซดนี้จะพาไปเปลี่ยนยางพร้อมวิธีการถอดล้อ Center Lock แล้วก็จะใส่ลูกแฟลกพร้อมกับพาไปดู Land Drive Sunday ซึ่งเอพิโซดนี้มีรถสวยๆมากมายนะครับรวมถึงทั้ง Porsche คันแรกที่ผมซื้อในชีวิตด้วย Power by Tross Midas Window Film สวัสดีครับทุกคนเต้นนะครับ Tenster Garage นะครับวันนี้เราจะพาเจ้า Mango 991.1 GTS ไปเปลี่ยนยางเพราะยางเส้นนี้มันเก่ามากแล้ว6 ปีแล้วนะครับเราจะมาเปลี่ยนที่บุญยะออโต้นะฮะเขาจะมีตัวสำหรับถอดเซ็นเตอร์ล็อกด้วยรถจอดเรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมที่จะถอดล้อเดี๋ยวเรามาดูว่ายังไงเอาหัวมันนะครับอยู่ไหนอะน่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับอ๋อนี่ครับผมนี่แหละตัวสำคัญอ๋อโอเคนี่ครับตัวที่จะเข้ามาล็อกปั๊บนี่ไหนดูดิโชว์หน่อยอันนี้คือตัวแค่ฝาอ๋อโอเคเอาฝาออกมาเอาฝาออกมาก่อนปึ๊บโอเคครับนี่โอเคฮะเอาแบบเอาจริงๆขั้นตอนแบบพวกนี้ผมแม่งไม่รู้เรื่องเลยอ่ะก็ใครมี ลองศึกษาไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้เลยอะไรมันอยู่ตรงไหนอ๋ออันนี้ก็ยัดไปในนี้ก๊อกเลยแล้วพี่มีทอร์กสเปคมันป่ะว่ามันต้องขันนั่นแค่ไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ผมเหยียบเบรกไว้ฮะใช่ไหมโอเคต้องเหยียบเบรกเอาไว้โอ้ไม่ง่ายเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนอุปกรณ์การถอดแล้วคือน็อตปอนแม่งขันไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันแน่นกว่า600ต้องใช้เหล็กตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายก็เลยต้องเอาที่ขันปอนออกแล้วเปลี่ยนเป็นเหล็กไปเลยเพราะว่าเหมือนมันน่าจะไขมันแน่นกว่าสเปคโรงงานไขแน่นเนี่ย600 ปอนด์เข้าไปถึง700 ปอนด์แล้วก็ยังไม่ออกเลยเหล็กท่อนสวมแล้วก็ใช้แรงงัดไปเลยก็ปกติเคยเห็นเขาทำแบบนี้เหมือนกันดอกยางสวยนะรีดน้ำดีหน้าเราใช้2 4 5 3 5 20ตามสเปคโรงงานข้างหลังเราใช้305 30 20นะครับคือยางมิชลินมันเราใช้มาหลายคันแล้วอะผมว่าใช้มาเดี๋ยวนี้น่าจะคันที่3ที่4แล้วครับในถนนเปียกก็วิ่งดีถนนแห้งก็วิ่งดีเป็นยางที่เราคุ้นเคยแล้วก็ขับออกไปหลายทริปแล้วก็โอเคหมดค่อนข้างจะเป็นยางที่อยู่ได้นานนี่ถ้าไปยางรั่วอยู่ต่างจังหวัดนี่แม่งเศร้าเลยเนี่ยฮะโอ้โหงัดยากกันนะตอนนี้ใส่ไปแล้ว4 ล้อเดี๋ยวจะเอาน็อตปอนเนี่ยมาย้ำอีกทีที่600 ปอนด์เนี่ยไขไม่ใช่แหละจนมันดังแก๊กนี่นี่ลองขยับรถนิดนึงนะครับเดี๋ยวไขอีกรอบนึงเราก็ย้ำอีกทีโอเคออกจากร้านยางแล้วนะครับก็ไม่ต้องผมว่าไม่ต้องรีวิวอะไรมากไอ้ Pilot Sport 4S เนี่ยเพราะว่าผมใช้กับรถมาแล้วหลายคันออกมาแล้วหลายทริปเจอถนนทุกรูปแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นถนนเปียกถนนแห้งฝนตกหนักเนี่ยคือโดนมาหมดแล้วก็ถ้าใครจะต้องเปลี่ยนยางรถ High Performance หรือเป็นที่ต้องการยาง High Performance All Season น่ะก็ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับแล้วก็โดยอย่างผมเนี่ยที่ใช้รถทั้งปีออกรถทริปทั้งปีก็มั่นใจครับไปเดี๋ยวเราจะไปติดรูฟแฟลกกันต่อโอเคไปวันนี้เราจะมาใส่เซสซอรี่อย่างหนึ่งที่ผมซื้อให้ตัว991แต่ไม่เคยได้ใส่เลยนั่นคือรูฟแฟลกนะครับซึ่งตัวนี้เป็นรูฟแฟลกของ Tech Equipment เป็นของ Porsche นะครับเดี๋ยวเราจะมีรถทริปไปราว5 วันนะครับภรรยาไปด้วยชีก็ของเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูทริปเวียดนามเนี่ยคงจะจำได้ว่าของเขาเยอะมากข้างหน้าก็ไม่พอ ก็เอาจะติดรูฟบ็อกซ์ทีนี้
รูฟแฟลกกับ Porsche เนี่ย911เนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะ911นะ987 Cayman หลายๆรุ่นเนี่ยก็ใส่ได้นะครับถ้าเป็นของ Air Cool เนี่ยเราก็ซื้อของ Tourer ได้เลยหรือของประเภทที่เขาเรียกว่า Rain Gutter Clamp นะครับมันจะไปติดอยู่ตรง Rain Gutter ต้องบอกว่าสามารถจะสั่งจากศูนย์ก็ได้หรือว่าผมสั่งจาก Sunpost นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ถูกนะคือถ้าเกิดซื้อของที่มันมีอยู่แล้วอย่างตูเล่หรือยี่ห้ออื่นเนี่ยถ้ามันใส่ได้เนี่ยมันถูกกว่าแต่ของ Porsche มันก็คือทำมาแบบสวยอ่ะพอดีมีที่ล็อกมีโลโก้มีอะไรมันก็เข้ากว่าเดี๋ยวเราลองมาใส่ตัวแหลกเลยแล้วกันดูว่าเป็นไงไม่เคยทำเหมือนกันคือขั้นแรกเนี่ยมันต้องงัดยางนะครับออกมาโอเคเนี่ยข้างหน้าแกะมาอย่างนี้นี่นะครับที่ Porsche เขาทำเตรียมมาให้แล้วนะครับสำหรับใส่ลูกแหลกซึ่งมันจะมีทั้งหมด4ด้านนะครับอันนี้จะเป็นอันหน้านะครับคือมันจะมีเขาเรียกว่าสปอยเลอร์น่าจะเป็นตัวดักลมนะครับทำให้เงียบก็จะบอกเลยว่ามันจะต้องอยู่ด้านไหนของรถนะครับอีกตัวหนึ่งที่แถมมาด้วยคือตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวไขซึ่งมันจะมีทอร์กบอกเลยคือไขไปปุ๊บเสร็จแล้วถ้าเกิดไอ้ตรงนี้กับตรงนี้มันชนกันก็เท่ากับพอดีโอเคลงแล้วโอเคก็อันนี้ลงไปข้างแล้วเดี๋ยวไปเอาข้างนู้นลงก่อนโอเคนี่ก็ใส่หมดแล้วครับ4ด้านอันนี้ก็คือตัวที่เป็นซีลอยู่ตรงนี้นะเราก็พับเก็บเข้าไปตรงนี้นะครับเหมือนกันอันนี้ก็คือพอขึ้นมาปุ๊บเราก็พับเก็บเข้าไปนะครับตอนนี้ตอนนี้เราก็จะมาไขเนี่ยพอมันตรงปุ๊บเราก็ปล่อยครับนี่ก็จะแน่นแล้วลองโยกดูดิโอเคแน่นนะซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือยางที่มันมาด้วยก็ติดเสร็จแล้วนะครับจริงๆผมว่ามันน่าจะใช้เวลาเร็วกว่านี้แต่ว่าครั้งแรกแล้วก็ตอนแรกผมพยายามทำคนเดียวแต่สุดท้ายผมก็เรียกคนมาช่วย1คนก็จะง่ายขึ้นคิดว่าถ้าถอดเข้าถอดออกสักคน2คนก็ใช้เวลาไม่เกิน5นาทีก็เดี๋ยวจะเอากล่องตูเล่ที่เรามีอยู่แล้วใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะออกไปขับเล่นพรุ่งนี้เจอกันตอนนี้เราก็กำลังจะไปเลน Drive Sunday นะครับจะลองไปพร้อมกับไอตัว Roof Box นี้เป็นการเทสไปในตัวว่ามันติดแน่นโอเคเสียงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวแถมเลน Drive Sunday ไปด้วยดูว่ามีอะไรเด็ดๆมาแบบวันนี้สิ่งที่มันจะแบบแปลกๆไปนะเวลามี Roof Box คือมันจะโผล่มาอย่างเงี้ยครับเหมือนหมวกอันนี้คือผมดันไปข้างหลังจนสุดละโอเคนะอันนี้ปกติมีอยู่มา100ถ้าเจอไม่มีเสียงอะไรมีเสียงลมนิดหน่อยโอเคนะถือว่ารอดเราก็ไปต่อเลยแล้วกันนี่คือมาแต่เช้าไม่คิดว่าจะเจอใครเป็นคนแรกเป็นคุณท็อปปะเนี่ยครับคราวที่แล้วก็คนแรกเหมือนกันเหรอเขากลับเป็นคนแรกนี่ฮะใครล่าทีครับเพิ่งรับมาใหม่วันนั้นไปรับรถผมไม่อยู่เลยสีสวยมากสีอะไรเนี่ย New Ruby Stone New Ruby Stone ใช่สีน่ารักมากเลยนะใช่สวยมากพี่เจมส์สวัสดีครับพี่คิดถึงมากเลยเจอมากเลยมาดูโคตรสวยแล้วมาถ่ายนั่นก็เกียร์ธรรมดาเหมือนกันใช่แม่ดีโอเครถพี่จิมนี่เห็นอย่างนี้เนี่ยนะครับน่าจะ1เป็นคันเหลืองของเราแต่ว่าคันนี้เป็นรถ AS แต่ว่าความเจ๋งคือซูเปอร์แรร์นะครับซูเปอร์แรร์เกียร์ธรรมดารถ AS หายากโอเคเดี๋ยวเราหากาแฟกินกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวน่าจะมากันเรื่อยๆนี่มันเป็นพวก Early Bird จะชอบมาเร็วแล้วก็กลับเร็วแล้วมันจะมีพวกมาสายกับสายก็เดี๋ยวดูมีใครบ้างเอาทิ้งเลยเราก็ได้สวัสดีครับไหนขอพาไปดูหน่อยวันนี้แต่งตัวเหมือนกัน3คนนี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่เหมือนกันอันนี้ลิมิเต็ดเดี๋ยวไม่จะหาว่า10 10 year อันนี้มันเป็นนักกล้าน่ารัก
ครับ สวัสดีครับพี่ เฮ้ย พี่แว่นพี่ไม่เข้ากับสีรถครับพี่ มางานผิดป่ะเนี่ย ผิดระเบียบพี่ มางานผิดนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูชัยนิน GT3 แมนไทยขับซ้ายก่อนนะครับ คันนี้ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างนะครับ ก็คือ roll cage roll cage เนี่ยเขาจะเป็นของ Manthai Racing ซึ่งมันจะเป็น FIA approved นะครับ มันก็เลยจะมีชุดหน้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟูลเลย ข้างหลังเนี่ยดูจริงๆดูไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดจอด2คันเปรียบเทียบกันระหว่าง roll cage ของ Porsche เดิมๆเนี่ยกับโรเกตของแมนไทยเนี่ยมันจะมองออกเพราะว่าตัวครอสมันจะตัวนี้มันจะหนากว่า มีปีกหลังมา มีโรบาร์มา มีล้อ มีลิ้นหน้าเขาก็จะหนามากไปไหนลำบากนิดนึง นี่มันมีนี่ด้วย ครับ ใช่ ใช่ สำคัญมากเลย มีที่ลากแล้วก็ลิ้นนะฮะลิ้นมันจะหนากว่าครับ เตี้ยมากเลยนะ นี่เป็น 993 พี่จิมนะ เป็นพี่จิมเขาซื้อมือหนึ่งจาก AS เลยนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วก็มีวันหนึงเขาบอกว่าเต้นหารถให้พี่หน่อย หารถพี่หน่อยพี่อยากได้รถเดิม เชื่อผมว่าที่กูจะไปหาจากไหนวะ ปรากฏว่ามีวันผมไปทำแอร์แล้วมันจอดอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรถพี่จิมหรือเปล่า แต่ว่ารถแกมันยูนิคมากเพราะว่าเป็นรถสีเหลืองและข้างในสีครีม ซึ่งคอมโบเนี้ยมีอยู่คันเดียวในประเทศไทยที่เป็นรถศูนย์ ก็เลยโทรไปหาแกประชุมอยู่พี่จิมผมเจอรถพี่จิมเหมือนที่ร้านแอร์ซื้อเลยเต้นซื้อเลย ผมก็เลยถามขายไหมบอกว่าขาย ก็เลยผมก็เลยวันนั้นผมก็เลยซื้อเลยจ่ายตังค์เลยซื้อมาให้แกก่อนเลย แล้วแกก็ไปรีสอร์ทเสร็จแล้วโอ๊ยโอ้โหพี่เมย์คือวันนี้มาฟิวเจอร์แซลลี่แล้วเล่าเรื่องรถพี่จิมต่อ เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าผมก็ไปถามไอออฟที่พัฒนาการแอร์เขาขายป่ะออฟขายครับพี่เนี่ยเจ้าของเขามาทำอยู่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะลงขายเลย ผมก็เลยจบตรงนั้นเลยเพราะว่าเขาขายแบบราคาแบบถูกมากแต่ว่ารถมันก็ตามสภาพแล้วมันจอดมาเป็น10 ปีอะไรเงี้ยเจ้าของเก่าก็ไม่ได้ก็ดูแลรักษาประมาณนึงแต่ก็ต้องสุดท้ายก็ต้องมารีสตอร์ใหม่หมดนะครับแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นรถที่แกให้ยกให้ลูกสาวเป็นของขวัญวันแต่งงานน่ารักมากเรื่องนี้เห็นแล้วก็ดีใจที่หาคืนมาให้แกได้สุดยอด โอ้นี่ไงฮะไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ996 คอนเซ็ปต์ก็คือแซลลี่ สาลีสีฮะสีสาลี ล้อเลอะเหมือนเลยปีก็เหมือนเรื่องเป็นแฟนไลนิ่งอ่ะ อย่างนี้เลย โอ้ยเฮ้ยโอ้โหสีสวยว่าบอก เป็นบอร์ดสปอร์ตนะครับ ไม่อันนี้บอกมากับรถเหรอ คือเบาะสปอร์ตมากับรถ ใช่ แล้วมึงก็มาใส่ผ้าใหม่ ทำผ้าใหม่ตรงกลาง สวยดีนะ ให้มันดูมีอะไรหน่อยนะ เออนี่รถคุณหนูนี่ดิสโก้3แต่งสเต็มแม็กด้วยรีชาร์ปนี่คุณเอ IS 4.0 นะครับวันนี้ เนี่ยครับ วันนี้ก็เป็นพิเศษนะสเปเชียลเพราะว่าจะไปดูรถที่เคยเป็นรถ Porsche คันแรกผมที่ผมซื้อ เจ้าของใหม่ครับ ตอนนี้เป็นเจ้าของใหม่นะครับคุณเสนะครับพาไปดูรถ เฮ้ยไม่ตอนกูซื้อไอ้คันเนี้ยรู้ป่ะซื้อเสร็จแล้วกูเหลือเงินอยู่ในอาคารอยู่ 20,000 พามึงไปซื้อหา มึง มาบ้างไปหา ใช่ พี่ป้อมใช่ ใช่ ไหม หาพี่ป้อม หมดตูดเลยอ่ะเอ้ยคิดถึงอ่ะ เปลี่ยนล้อนะครับ โอ้กิฟเลยครับ ทำเป็น มัน 90ลุก มันเหมือนจะสวยกว่าตอนอยู่กับกูอีกนะ แน่นอน อ๋อนี่คือเปลี่ยน ทำ เป็ เป็น น 90ลุก เป็นสลักมิลเลอร์ล้อดี90ลงยุค ตรงลุก ลาย มันจะได้ดู ลายสกอต หน่อย ตอนนั้นเป็นรถแบบเป็นเดลี่เลยนะ ใช่ ทุกวัน ทำงาน ขับทุกวันมีอยู่คันเดียวเสียซ่อมก็นั่งแท็กซี่ เออ ใช่เนี่ยรถคันแรกเลยจำได้ป่ะ จำได้รถที่เรารู้จักกัน ที่เราขับไปมาเลยอ่ะ เรารู้จักกันทุกคนกับรถคันนี้แล้ว นึกถึงความหลังเลยไหมฮะเห็นคันนี้ฮะ คิดถึงจำได้ว่าเจอพี่เต้นน่ะ นั่งรอสาวพร้อมกับแมกกาซีน Porsche
ไม่ต้องแฉขนาดนั้นก็ได้ เอ้ยสวัสดีครับแซมเข้มขัดอยู่ที่เป็นไงบ้าง เป็น RPUB ของประวานนะอาจจะไม่รู้เคยเห็นกันหรือเปล่า แต่ว่าเป็น C4 เครื่องเทอร์โบนะฮะแล้วว่า RPUB ที่ยกสูงด้วยเพราะว่าประวานใช้อยู่ที่ภูเก็ตแล้วถนนมันไม่ดี ก็เลยรีเควสคุณชินว่าช่วยยกสูงให้หน่อย ชินก็สั่งช่วงล่าง Elephant Racing มาสูงขึ้นมา1 นิ้ว จริงๆเป็นซาฟารีเลยนะ เจ๋งมากขับ 4 ด้วย แต่ว่าใส่ยางธรรมดาเป็น Smooth Fender ด้วยคือ RPUB Smooth Fender เนี่ยมันจะมีน้อยคันเพราะว่านาไกซังต้องบินมา2 รอบแรกมาตัดมาประกอบทำสีแล้วก็ทิ้งไว้ทำสีเสร็จนาไกกลับมาทำต่อมาเซตรถต่อนะครับส่วน Smooth Fender เนี่ยค่อนข้างจะหายากเพราะว่าจะหานักคิวนาไกยาก Smooth Fender อยู่ที่3 คันมั้งเดี๋ยวอีกคันหนึ่งจะเป็นของคุณริชาร์ดเดี๋ยวถ้าผมว่างๆเดี๋ยวจะไปพาไปดู And I'm waiting at the end of the night, thinking of you. No, it's never been the right time, like when. หน้า สัมผัสนิดนึงนี่หนาวเลยนะเนี่ยนึกว่าต้องเข้าศูนย์แล้วได้รีโมทเอาง่ายกว่า สวัสดีครับพี่เติ้ล ดีครับไปไหนอ่ะ ไปพาลูกไปเที่ยวครับ The hot spice, you love the taste of paradise. โอเคนี่เราก็กลับแล้วนะครับ ก็คิดว่าการใส่รูปแฟลชกับกล่องน่าจะประสบความสำเร็จดีถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด follow นะครับ แล้วก็เม้นไลค์แชร์กระดิ่งลิงเบลไว้ครบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวยังไงทริปหน้าก็คือเราจะไปลาวนะครับด้วยรถคันนี้ก็รอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ